สวัสดี Netflix series สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ประเทศมาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะเราบินมาจากประเทศศรีลังกา แล้วก็เวลามันจะเปลี่ยนไปจากที่นู่นมาถึงที่นี่ มันจะต่างกัน3 ชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบเวลาก็เลยรวนไปหมด ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้นอน แล้วก็พอจะไปเช็คอินที่โรงแรมเขาบอกว่าเช็คอินบ่าย 3เสร็จทีนี้เราก็เลยต้องมาเที่ยวก่อน เดี๋ยววันนี้ก่อนนอนเดี๋ยวขออนุญาตพาไปเที่ยวไปชมแถวๆนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ที่เราจะไปวันนี้ก็คือบาตูเคฟนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังรอรถไฟ ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่บนรถไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับปลายทางที่เราจะไปวันนี้นะฮะก็เป็นบาตูเคฟนะฮะบาตูเคฟก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะฮะประมาณ45นาทีนะครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วก็ทำไมผู้คนถึงได้อยากมาบาตูเคฟกันมากๆเอานะครับตอนนี้เราก็มาถึงละเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าบาตูเคฟเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะมีรูปปั้นลิงนะฮะตัวใหญ่แบบนี้เลยแล้วก็จะมีในส่วนของรูปปั้นของพระคันธกุมารที่สูงที่สุดในโลกนะฮะประดิษฐานอยู่ด้านหน้าถ้ำด้วยมีความสูงที่ 42.7 เมตรนะฮะโดยมีความเชื่อว่าพระคันธกุมารเป็นโอรสของพระศิวะและพระแม่อุมาสำหรับบันไดที่ทาสีอย่างสวยงามนั้นที่เราสามารถมองเห็นได้จากไกลๆนี้ก็จะมีจำนวน272ขั้นนะฮะตามความเชื่อของศาสนาฮินดูว่าเป็นจุดสูงที่สุดก็จะใกล้กับสวรรค์ที่สุดอย่างไรก็ตามอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะสำหรับคำว่าบาตูนะฮะก็แปลว่าก้อนหินนะฮะในภาษามาเลย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมถึงชื่อบาตูนะฮะแต่ที่แน่ๆนะฮะก็ที่นี่ก็จะมีในส่วนของถ้ำเทวาลัยตั้งอยู่นะฮะโดยจะมีรูปปั้นพระศิวะและก็พระคันธกุมารอยู่ด้านในซึ่งผู้คนนิยมมาขอพรในเรื่องของชัยชนะในงานต่างๆรวมถึงขอให้มีลูกแล้วก็ขอพรในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อาการเจ็บป่วยต่างๆด้วยเนื่องจากตามความเชื่อแล้วพระศิวะคือเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดูและพระคันธกุมารก็เป็นเทพแห่งสงครามนะฮะสำหรับที่ตั้งของบาตูเคฟนะฮะก็อยู่ในรัฐสลางอนะฮะก็ไม่ไกลมากจากกัวลาลัมเปอร์ไม่ใช่สิไม่ไกลมากจากในเมืองนะฮะก็อยู่ชานเมืองนั่นเองแล้วก็ในส่วนของถ้ำเทวาลัยที่พูดถึงนะฮะก็จะมีอายุถึง400 ล้านปีเลยนะเพราะฉะนั้นต้องมานะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเห็นด้วยตาตัวเองก็ต้องมาถึงที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแล้วก็ดูบริเวณรอบๆในส่วนของถ้ำเทวาลัยก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสถานีต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป KLCC นะฮะวันนี้ก็เป็นวันสุดสัปดาห์ด้วยคนก็น่าจะเยอะพอสมควร
ตอนนี้ก็มาแวะเดินที่KLCC นะทุกคน ตอนนี้นะครับข้างหลังผมก็จะเป็นตึก Britanus Tower นะฮะซึ่งเป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลกนะฮะบรรยากาศวันอาทิตย์วันนี้ก็คนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะในขณะที่ตอนนี้แค่บ่ายโมงนะฮะคนก็เริ่มมาเดินกันแล้วแล้วก็ในห้างก็คนก็เยอะเช่นกันนะฮะอันนี้ก็คือบรรยากาศ KLCC ของวันนี้นะครับพบเธอแล้วนี้ก็เป็นร้านที่เราจะมากินเนาะเพราะว่าตอนที่เราเดินผ่านใช่ไหมเราเห็นคนกินเยอะมากเราก็เลยต้องมาลองเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะว่ามันมีอะไรให้กินบ้างอันนี้เป็นร้านข้าวแกงของประเทศมาเลเซียนะฮะสังเกตนะครับก็จะมีไก่ทอดแล้วก็จะมีแกงกะหรี่ต่างๆนะฮะก็น่ากินมากนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมฮะว่าที่ป้ายนะฮะราคาอาหารค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะฮะก็ถือว่าแรงอยู่นะครับสำหรับผมได้มาแล้วนะฮะก็นี่ก็คือกับข้าวของเรานะฮะก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะแชร์ภาพวิดีโอสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมสวัสดีครับ